วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ให้ดูที่บ้านครับหลังจากที่ฝนเทลงมาหนักครับนี่ครับสภาพหลังคาครับบนบ้านครับเสาเปิดเลยครับตอนนี้น้ำไหลย้อนกลับจากข้างบนครับก็เล่นเอาผมเหนื่อยเหมือนกันครับเพราะว่าน้ำจะเข้าบ้านจากตรงนี้นี่น้ำจะเข้าจากตรงนี้ครับพอน้ำลงมาจากข้างบนนี่ก็คนเดียวครับไม่มีเครื่องสูบครับแทบตายครับเหนื่อยเลยครับนี่ครับต้องมาทำหลังคาใหม่อีกครับเนี่ยครับเปิดหมดเลยครับดีว่ายังไม่ไปหมดครับเนี่ยขึ้นข้างเดียวก็คือตรงนี้เสาถอนครับน็อตขาดหลังคาเปิดครับเสานี้คงจะได้ทำการรื้อซ่อมนะครับเพื่อนๆคนไหนว่างก็มาช่วยกันหน่อยนะครับ